สวัสดีครับพบกันอีกแล้วนะครับกับเราครอบครัวดีไซน์แฟมิลี่ช่วง DIY by Dad นะครับขอบคุณสำหรับคำทักทายนะครับคำติชมนะครับแล้วก็ขอคำแนะนำนะครับขอความรู้ให้ข้อมูลอะไรอย่างเงี้ยนะครับขอบคุณที่ทักทายกันมานะครับแล้วก็ท่านใดแวะเข้ามารับชมแล้วยังไม่กด Subscribe อย่าลืมกด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งตรงนี้นะครับเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรานะครับทางช่อง Design Family นะครับขอบคุณ FC ทุกท่านที่คอยติดตามผลงานกันมาโดยตลอดนะครับแล้วก็ทักทายกันมาโดยตลอดวันนี้นะก็จะมาทำลังไม้ไว้เก็บของนะครับแต่เผอิญเนี่ยลูกค้าของคุณพ่อเขาทำเขาอยากได้ไปใส่แผ่นเสียงก็เลยทำลังไม้ใส่แผ่นเสียงขึ้นมาซึ่งจริงๆแล้วอะถามว่ามันจำเป็นต้องใส่แผ่นเสียงไหมไม่จำเป็นนะก็ไปใส่ของอย่างอื่นก็ได้อะไรเงี้ยก็เลยวันนี้ก็เลยมาทำลังไม้กันนะส่วนแบบเดี๋ยวจะทิ้งไว้ให้ข้างล่างตรงนี้ใต้โพสต์นะก็เข้าไปดาวน์โหลดกันได้ฟรีนะแล้วก็พอกดไปแล้วมันจะลิงก์ไปที่เพจก็อย่าลืมไปติดตามที่เพจนะฮะเพราะที่เพจก็จะมีแต่แบบมากมายอะไรเงี้ยก็คือใครอยากได้แบบอะไรเก้าอี้โต๊ะอะไรเงี้ยเข้าไปดาวน์โหลดได้ฟรีเลยเพราะว่าช่องนี้มีแต่ของฟรีนะเข้าไปดาวน์โหลดเลยนะไปเดี๋ยววันนี้อาจจะมีใช้เครื่องมือหนักนะเช่นวงเดือนแท่นตัดนะเพราะว่าจะมาใช้เลื่อยอย่างเดียวไม่ได้กลัวไม่ตรงเพราะว่ามันเป็นงานที่เขาสั่งผลิตมาก็เลยเอามาทำให้เพื่อนๆดูว่าออกมาแล้วหน้าตาเป็นยังไงนะเก็บของได้ขนาดไหนอะไรอย่างเงี้ยนะครับแต่อันนี้เป็นลังที่เขาสั่งมาไว้ใส่แผ่นเสียงนะไปชมพร้อมกันเลยดีกว่าครับไปไม่พูดมากเราได้ไม้มาเซตแรกแล้วนะเดี๋ยวเราจะทำการต่อไม้ก่อนเพราะว่าเราไม่ใช่ไม้ชิ้นท่อนใหญ่นะแต่นี้จะเป็นต้นฉบับตัวแรกก่อนเพราะว่าเดี๋ยวเราจะต้องตัดแบบเนี้ยทำกล่องใส่ของเนี่ยประมาณ2 ใบคือถ้าใช้หน้าไม้ใหญ่เลยเดี๋ยวตัดพลาดหรืออะไรเงี้ยเรามีไม้แค่มัดเดียวเราก็เลยเอาไม้เล็กเพราะว่าไม้เล็กเราจะมีเศษเก่าเหลืออยู่เราก็ได้รู้ว่าถ้าใช้มัดเล็กเนี่ยมันใช้กี่เส้นแล้วก็ใช้มัดใหญ่เนี่ยมันก็น่าจะไม่ยากละอันนี้คือเป็นวิธีการเราทำต้นฉบับก่อนนะเพราะว่าถึงต่อให้มีเขียนแบบแล้วเงี้ยบางทีเราตัดผิดตัดพลาดได้เราไม่ได้ช่างนะเราเป็นงาน DIY เราไม่ได้ช่างอะไรครับ
านบนนะแล้วก็ขัดให้เรียบร้อยแล้วก็ลงแลกเกอร์แต่เดี๋ยวจะมีด้านไขว้ด้านข้างอีกนะตอนนี้ก็เป็นประมาณนี้ก่อนอันนี้ก็เป็นฝาข้างบนนะตอนนี้ก็ทำการเคลือบแลกเกอร์นะแล้วเดี๋ยวเราไปดูกันว่าพอเคลือบเสร็จเงาขนาดไหนแล้วเราก็ไปปิดบนฝานะแล้วก็ไปดูขั้นตอนสุดท้ายว่าพอมันปิดรวมกันแล้วออกมาหน้าตาเป็นไงนะครับจะได้ไปลองทำกันดูนะครับเดี๋ยวลองดูนี่ก็ตัวหลังหน้าตาอย่างนี้อันนี้คือเคลือบเสร็จตั้งแต่เมื่อวานนี้นะอันนี้ก็คือทาแลกเกอร์เงาเรียบร้อยหมดแล้วนะอาจจะมองไม่เห็นได้จริงๆเงามากนะก็ประมาณนี้เดี๋ยวฝานั้นก็คือมาปิดบนนี้ก็จะเป็นอันเสร็จอันนี้เราเคลือบฝาก่อนแล้วก็เคลือบด้านในอีกทีหนึ่งในนี้ก็คือเคลือบหมดแล้วรอแห้งเหมือนกันในนี้ก็เคลือบหมดแล้วซ้ายขวาหน้าหลังเงาหมดแล้วรอแห้งก็เอามาปิดประกบใช้ได้เหมือนเดิมโอเคก็ทาแลกเกอร์เรียบร้อยหมดแล้วนะก็เป็นอันเสร็จสิ้นนะครับก็ประมาณนี้ก็เป็นฝาปิดมันก็ปิดลงประมาณนี้นะครับเนี่ยครับก็จะได้เป็นลังแบบนี้นะก็ลองดูแล้วกันว่าทำกันเอาเองได้นะออกมานะคือดูดีเลยเห็นไหมก็คือไซส์และขนาดเดี๋ยวไงจะทิ้งไว้ในแบบไว้ให้ข้างล่างใต้ลิงก์ใต้โพสต์นะก็เข้าไปดาวน์โหลดกันได้ฟรีนะก็อันนี้ก็จะเป็นแบบง่ายๆทำไว้นะครับก็ไม่มีอะไรมากนะครับเนี่ยเป็นฝาเปิดนะครับไว้เก็บของไว้อะไรได้นะครับฝาเปิดนะครับเป็นกล่องอเนกประสงค์นะก็เก็บของได้แต่ว่าลูกค้าคุณพ่อสั่งเขาจะเอาไปใส่แผ่นเสียงนะแต่จริงๆแล้วเนี่ยถ้าเกิดเราวางแนวอย่างนี้แล้วก็วางซ้อนๆกันเนี่ยมันก็เป็นลังที่ใส่ของก็ได้เป็นลังไม้นะทุกได้ก็จะบากแบบนี้เหมือนกันหมดนะก็ฝากคลิปนี้ไว้ด้วยกันแล้วกันนะครับถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งเนี่ยตรงนี้นะครับข้างล่างนี้เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเราทางช่อง Design Family ช่วง DIY by Dad นะครับต้องกราบขอประทานอภัยที่คลิปห่างหายไปนานเพราะติดภารกิจหลายตัวมากเลยไม่มีเวลาทำคลิปให้เลยนะครับแต่จะพยายามรีบเคลียร์งานและรีบมาทำคลิปให้กับเพื่อนๆนะครับเพื่อจะได้เป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆนะครับสำหรับคลิปนี้ไปก่อนครับท่านใดเข้ามารับชมแล้วยังไม่กดซับอย่าลืมกดซับและอย่าลืมกดกระดิ่ง